ชาวดอยนะครับSupermarine Spitfire วันนี้พร้อมแล้วครับพร้อมบินละแต่ว่าอุปกรณ์ยังไม่ได้ใส่นักบินกับฝาครอบนะครับตอนนั้นก็เรียบร้อยแล้ว